ที่เราไปซื้อนั้นเมื่อวานกันเนาะไอ้ภาษานั้นอาบูด้วยข้อเซเว่นก็ลืมพ่อแล้วรู้สึกนะว่างานไม่พอเนี่ยมันจะงงไปไหมแต่ว่าคนน้อยคนไม่เยอะหรอกแม่มันไอ้นั่นแม่ผมเนาะโอ้แบบนี้มากเลยอะเราว่าไม่จ่ายไม่จ่ายอ่ะไม่สปอร์ตอ่ะพูดตรงๆนะไม่จ่ายตัวเปลืองนู่นเปลืองนี่พี่แค่ถามว่าแค่เล่าเนี่ยหนูเล็กเราต้องเลี้ยงอยู่แล้วหนูเล็กว่าโต๊ะนึงพอได้กี่พันใช่เล่าต้องเลี้ยงอยู่แล้วใช่แล้วพวกปลาจานเนี่ยตีว่าโตแล้วเนี่ยค่ะปลาจานกินแล้วมาไม่ใช่คุณพี่ตัวกินแล้วไม่ใช่ไม่ได้นับว่าคุณปลาจานหมายถึงว่าเป็นคนแบบโตอ่ะคนโตปลาจานโตละพันเนี่ยแหละประมาณเนี่ยไม่มีเหล้าอ่ะเพราะเหล้ามันก็ขวด200-300แล้วแหละหนูเล็กไม่ถึงนะ100 กว่าบาท900ยังได้เลยนะใช่900ที่ค่าโต๊ะนี่ตะทิวนี่ไม่รู้ค่าตัวจักเท่าไหร่รู้เพราะอะไรเพราะโรงเรียนที่จะจัดงานโรงเรียนเนี่ยเขาบอกไม่เอาเหล้าเนี่ย800 กว่าบาท900ยังทำได้เลยนะ850ไม่ถึงพันอ่ะไม่ถึงโต๊ะจีนนะตอนงานที่เนี่ยโต๊ะ1,000 กว่าบาทหมดเลยนะหนูเล็กโต๊ะ1,000 กว่าหมดเลยนะตำมากก็พี่เจเขาเดิมยิบโซดาแล้วก็ว่าเขาจะไปยิบมันจะกินเขากินโซดากับน้ำแข็งเราก็นึกว่าเขาจะกินเหล้าเราก็หันไปถามอ๋อนี่เหล้าวะเด็กก็ไม่เห็นเลยวะอ๋อไม่มีเว้นแบบก่อนจำการจันหลังชั้นยาวเอาไว้เว้นไหมลูกเอาไว้ไหมวันนี้มันจะนอนไหมเนี่ยไม่นอนแล้วจะบูอะมันคือมันเดินมันไม่ลื่นเลยเฮ้ยดูนะดึงแค่ทำคุณน้อยลูกโอ้ยลูกโอ้ยลูกตายก็ช่วยนะเจ้าชายน้อยมากกว่ากินก็ไม่อิ่มหรอกนะเพราะว่าเราเหมือนมันเมื่อเช้าเรากินข้าวเขาด้วยไงข้าวเลือดอะน้องอะไรเงี้ยแต่ตัวแม่บอกไม่เลือดเลยตัวแม่ไม่เลือดหรอกอย่าน้อยอย่างนั้นโต๊ะนุ่งเลือดเต็มเลยกินกันคนละนิดคนละหน่อยกินก็ไม่เต็มกินเนาะแล้วกินมาก็กินได้แล้วเลยกินนึกว่าเป็นข้าวเลยตัวจีนเนี่ยกินของแม่ได้เลยเนี่ยเว้นเนี้ยเว้นเนี้ยคนเยอะนี่คนเยอะเพราะว่าเว้นหนูที่ปลาพาวเว้นแต่เว้นหนูไม่ดีเลยคือชาไปแก้วนึงเดี๋ยวลงมาก่อนไปรับร้านนะพอพี่ลงน้ำบ้านกระโปรงเลยจะหนู